ลุงเนี่ยใฝ่ฝันมาตั้งวัยรุ่นแล้วไมโครเวฟมีโทรทัศน์มีแอร์คอนดิชันมีทำแล้วทำให้มันสุกเบ็ดเสร็จรถคันนี้รวมทั้งหมดเลยนะ 250,000 สำหรับรถคันนี้เปิดแอร์นอนได้ 4 คืนอยู่ในป่าอยู่ในเขาได้ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าลุงอ้วนกินกะเที่ยวสวัสดีครับวันนี้ลุงจะไปเที่ยวเขาใหญ่ลุงจะไปเที่ยวเขาใหญ่โดยใช้รถคันนี้แคมเปอร์แวนซึ่งบอกเลยว่ารถแคมเปอร์แวนเนี่ยมันเป็นรถที่ลุงใฝ่ฝันแล้วเป็นรถตู้ธรรมดาแต่ลุงทำให้มันมีไฟใช้ได้มีอาบน้ำได้ไปนอนที่ไหนก็ได้กับรถคันนี้ทั้งหมดเลยเรียกว่าไปได้ทั่วไทยกับรถคันนี้ของลุงซึ่งเขาเรียกว่าแคมเปอร์แวนแคมเปอร์แวนคืออะไรก็คือเหมือนรถบ้านหรือฝรั่งที่เขาเรียกว่ามอเตอร์โฮมแต่แคมเปอร์แวนมันเป็นแค่รถตู้หรือรถอะไรก็ได้ที่นอนได้อันนี้เดี๋ยวลุงจะไปเขาใหญ่ลุงไม่ได้ไปเน้นเรื่องกินนะลุงจะไปเล่าเรื่องรถคันนี้ว่าเป็นยังไงทำยังไงแล้วเดี๋ยวใครอยากจะดูใครอยากจะรู้ตามลุงไปที่เขาใหญ่ครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวลุงขอไปขนของขึ้นรถก่อนครับอันนี้มันก็เป็นโต๊ะสำหรับไปปิกนิกครับเอาไปวางเดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้เผื่อเราจะมีทำอาหารทำอะไรกันทำบาร์บีคิวอะไรกันได้ครับอันนี้ก็เป็นพวกส่วนของประกอบมีอะไรที่พิเศษกว่านี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่เขาใหญ่ครับโอเคพร้อมเดี๋ยวไปกันอย่างวันนี้นะลุงขับรถมาที่เขาใหญ่เนี่ยก็เป็นความรู้สึกเหมือนแบบมีความสุขนะเพราะไอ้เรื่องรถที่จะทำเป็นมอเตอร์โฮมอะไรพวกเนี้ยลุงเนี่ยใฝ่ฝันมาตั้งวัยรุ่นแล้วไปเห็นที่เมืองนอกเขามีเป็นมอเตอร์โฮมอะไรนั้นสมัยนั้นบ้านเรายังไม่มีเมืองไทยยังไม่มีถ้ามีสั่งเข้ามาเนี่ยมอเตอร์โฮมเนี่ยแพงมากคันหนึ่งเรียกว่า 5-6 ล้าน 7-8 ล้าน 10 ล้านเลยสมัยนั้นนะแต่พอมันเริ่มระยะหลังตั้งแต่เริ่มมีโควิดมาเนี่ยเอาเป็นว่าทั่วโลกเปลี่ยนธีมอ่ะจากการที่เป็นมอเตอร์โฮมเนี่ยก็เอารถตู้เนี่ยมาดัดแปลงแต่อันนี้เขาจะเรียกว่าแคมเปอร์แวนโดยใช้รถตู้หรือรถ SUV ก็ได้ถอดเบาะออกให้หมดเลยทำให้มันนอนได้มีห้องน้ำได้อาบน้ำได้อะไรอยู่ในรถพวกเนี้ยซึ่งก็จวบจังหวะปะเหมาะพอดีช่วงปีที่แล้วลุงก็ได้รถคันนี้มาพอลุงได้รถคันนี้มาเฮ้ยเอาวะก็ลองทำดูก็เลยมาทำเป็นแคมเปอร์แวนกันเนี้ยโดยค่อยๆใส่นู่นใส่นี่เดี๋ยวถึงด่านเขาใหญ่แล้วเดี๋ยวลุงขอเสียเงินแป๊บนึงเขาบอกว่านักท่องเที่ยวชาวไทยผู้ใหญ่40รถยนต์450โอเคเราก็เสียค่าธรรมเนียมในการเข้ามาเที่ยวในวรรณอุทยานของเขาตามนี้ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อคนที่จะทำรถแคมเปอร์แวนในเมืองไทยมันเริ่มจากคนที่รักการเที่ยวชอบไปกางเต็นท์นอนนั่นนู่นนี่แล้วเสร็จแล้วก็ไปทำรูฟท็อปนอนแล้วก็จนมาช่วงสุดท้ายที่เห็นต่างประเทศเขาทำด้วยรถตู้แบบนี้บางคนมีฝีมือเขาทำเองฮะเขาไป DIY คือมีฝีมือในด้านช่างไม้หน่อยก็ทำปรากฏว่าก็กลายเป็นธุรกิจขึ้นมาอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งเอารถไปจ้างเขาทำอย่างลงอย่างเงี้ยค่าทำ4-5 หมื่นบาทก็ไปทำซื้ออุปกรณ์มาใส่เองอะไรเองอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณอย่างนั้นและเอาอย่างนี้เดี๋ยวลงขับรถก่อนเพราะมันขึ้นเขาแล้วเดี๋ยวจะไปเล่ารายละเอียดตอนที่ลงไปจอดในแคมป์ที่ลงจะไปพักคืนนี้ครับในที่สุดลุงก็มาถึงที่พักที่สำหรับจะเอารถมาจอดนอนซึ่งเดี๋ยวนี้ในเมืองไทยเริ่มมีสถานที่แบบนี้อยู่เยอะแยะเลยลุงจอดแล้วเดี๋ยวลุงจะประกอบร่างของรถให้เห็นกันว่าเป็นยังไงครับก่อนอื่นเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นออลนิ่งพูดกันก็คือเป็นกันศาสตร์ผ้าใบข้างรถอันนี้มันมีหลายไซส์หลายขนาดหลายยี่ห้อของลุงซื้อของในเมืองไทยที่ทำเองไม่ยากครับพวกนี้เราก็ทำคนเดียวกลางคนเดียวไม่ยากค่อยๆทำไปแป๊บเดียวเองซึ่ง
ลุงซื้อมาในไซส์3 เมตรคูณ3 เมตรซึ่งมันก็พอดีเรียบร้อยแข็งแรงทนทานครับอันนี้ก็บอกแล้วซื้อมาประมาณ 6,000 ถ้าเดี๋ยวซื้อที่ไหนยังไงเดี๋ยวลุงจะใส่ในคอมเมนต์ถ้าคนสนใจนี่หลังจากออนิ่งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลุงจะไปทำห้องน้ำคือลุงทำเอาไว้เพราะว่ารถคันนี้มันมีประตูซ้ายขวาการที่จะอาบน้ำปกติมันจะมีกระโจมข้างนอกแต่ลุงคิดว่าไม่สะดวกก็เหมือนกับว่าอันนี้เป็นห้องนอนแล้วเปิดห้องน้ำเดี๋ยวลุงไปประกอบให้ดูนี่ห้องน้ำลุงทำไว้ตรงนี้เราเปิดประตูนะฮะแล้วเสร็จแล้วสวัสดีครับนี่ไงฮะห้องน้ำลุงก็ออกมาอย่างนี้เลยเราก็กะเรายะแล้วลุงก็อย่างนี้ผ้าใบผืนเนี่ยอันนี้ซื้อจากตลาดนัดทั่วไปอันนี้ประมาณอยู่ที่100 เดียวแล้วก็ปูไว้หน่อยเพื่อความเรียบร้อยสวยงามนะฮะอันนี้ลุงไปซื้อที่โบเบซื้อสำเร็จรูปเลยเขามีขายแต่ขอโทษทีวันนั้นมันล้างแล้วไม่ได้พับซื้อมาไซส์5 คูณ 7 เมตรผืนนี้อยู่ที่500 บาทเท่านั้นเองแล้วเราก็ไปเพิ่มตาไก่เขาคิดตัวละ2 บาทตีตาไก่เอาไว้ซื้อตะขออย่างนี้มาตัวหนึ่งรู้สึกจะไม่กี่ตังค์อะฮะลองไปดูแล้วกันลุงก็จำไม่ได้แล้วง่ายเพราะตอนลุงทำได้ลุงเจาะรูไว้ด้านบนนะเจาะรูไว้เลยแล้วใส่ตรงนี้เรียบร้อยนะตอนนี้ลุงเนี่ยทำระบบน้ำไว้แบบนี้เอาให้เห็นระบบน้ำกับห้องน้ำก่อนเลยว่ามันเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นเหมือนเขาเรียกสุขภัณฑ์เคลื่อนที่นะฮะอันนี้สะดวกสบายเลยเป็นสุขภัณฑ์เคลื่อนที่แล้วก็วางเอาไว้อย่างนี้โอเคเดี๋ยวนี้ค่อยมาว่ากันระบบน้ำลุงใช้ถ้าจากไฟในแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่สามารถใช้น้ำร้อนตัวนี้ได้นะฮะถ้าต่อจากบ้านเราใช้น้ำร้อนได้แต่ถ้าจากระบบรถยนต์ที่ทำไว้มันจะใช้ไม่ได้นี่ครับแค่นี้เรียบร้อยแล้วห้องน้ำลุงใช่ไหมสบายแล้วไฟไม่ช็อตเพราะว่าลุงใช้เป็นระบบไฟ12 โวลต์จะไม่มีการช็อตนะฮะแล้วน้ำอันนี้มันต้องเติมใช่ไหมครับเติมครับเดี๋ยวจะพาไปดูให้ทีเดียวเลยเรื่องน้ำมาเลยครับอย่างรถคันนี้ลุงติดแทงน้ำไว้ใต้รถใต้ที่นอนเนี่ย200 ลิตรเนี่ยน้ำตัวนี้200 ลิตรซึ่งเปิดตรงนั้นได้แล้วตรงนี้ไว้สำหรับซักล้างก็ได้สำหรับซักล้างได้ล้างจานล้างมือหรือล้างตัวอาบน้ำได้หมดโดยน้ำ200 ลิตรแล้วลูกจะเติมน้ำก็เติมใส่ตรงนี้เลยตอนจะมานี่เติมตรงนี้นะฮะเติมแล้วก็ใส่เข้าไปข้างในนี่ระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะอันนี้จาก Lazada ไม่แน่ใจราคาเดี๋ยวต้องไปดูกันช่วงตอนที่ลุงทำรถนี่นะ Lazada มาทุกวันเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดแล้วก็สั่งมาฮะแต่ลุงแนะนำก่อนเลยว่าถ้าจะสั่งขอให้รถเสร็จแล้วเราค่อยสั่งว่าจะใช้ยังไงพอสั่งก่อนรถจะเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏเอามามันใช้กันไม่ได้งั้นใจเย็นๆส่วนอุปกรณ์พวกนี้ลุงก็ไม่ใช่ว่าสายแบบหรูหราก็เอาของเก่าของแถมสมัยที่หนุ่มๆมันก็ยังเก็บอยู่ก็มาได้ประโยชน์เราก็ตัดนี่แหละฮะอันนี้ก็เป็นเตาแก๊สซึ่งเราจะใช้ทำอะไรก็ได้มีหมูกระทะมีทุกอย่างเตาใบนี้ซื้อมาหลาย10 ปีไม่ได้ใช้เลยมาใช้ก็เนี่ยฮะพอเริ่มมีแคมปิ้งแวนก็เอาตัวนี้ออกมาใช้แล้วท้ายรถเนี่ยหลังจากอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะฮะนี่คือแอร์คอนดิชันลุงใช้แอร์ของไดจิน 9,000 BTU ลุงไปซื้อร้านขายส่งเลยซื้อมา 12,000 แล้วก็ยกไปให้อู่เดี๋ยวเรื่องยกเรื่องติดตั้งเดี๋ยวลุงจะมาเล่าอีกทีนึงรถคันนี้ประกอบด้วยสิ่งของหลายๆอย่างที่เหลือจากบ้านทั้งนั้นนะอย่างกาแฟเนี่ยก็ชงได้เป็นกาแฟแคปซูลครับแล้วก็มีไมโครเวฟมีโทรทัศน์มีแอร์คอนดิชันมีอย่างที่บอกโดยใช้แบตเตอรี่ลิเธียมแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยปกติเขาใช้กันแค่310 แอมป์เปิดแอร์อยู่ได้ประมาณสัก2 คืนแต่ลงเล่นเป็น620 แอมป์คือเบิ้ลเลยเปิดแอร์นอนได้4 คืนน้ำ200 ลิตรสบายๆอยู่ในป่าอยู่ในเขาได้ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าแล้วเราเข้ามาดูกันเนี่ย รถคันนี้ลุงบอกว่าทำเอาไว้สำหรับเวลาเดินทางไปไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องมาแคมป์เลยทำเป็นที่นั่งไว้อย่างเงี้ยสบายๆอยากไปใช้ธุระส่วนตัวในกรุงเทพมันก็สะดวกสบายครับโอเคแล้วอย่างเงี้ยมีแกะให้ซึ่งแกะก็บอกแล้วว่าลุงมีกาแฟมีแก้วมีทุกอย่างจุกจิกและอันนี้ก็คือเป็นที่เปิดมาสำหรับเห็นไหมเรานั่งทานข้าวได้อะไรได้เห็นไหมสบายข้างในนี่เป็นแบตลิเธียมอย่างที่ลุงบอกนะคือ620 แอมป์แบตตัวนี้ใช้ของจิ๊บพัทยานะถ้าสมมุติเวลาลุงจะปรับจะนอนเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวลุงปรับที่นอนก็อันนี้ลงเก้าอี้ตัวนี้ออกไป
อันนี้ก็เป็นที่เก็บผ้านวม คืนนี้อยู่เขาใหญ่หนาวๆเดี๋ยวจะผ้านวมนะฮะและที่เก็บหมอนผ้าปูเตียงต่างๆนานาครับ ช่วงปรับที่นอนไม่ยากแป๊บเดียว แค่เนี้ยลุงพร้อมนอนแล้วนี่ไงอันนี้เป็นพวกออปชันต่างๆสำเร็จรูปเรียบร้อยนะส่วนระบบไฟคันเนี้ยแคมปิ้งแวนเนี่ยมันจะมีระบบไฟอยู่ 2 อย่าง คือใช้ปลั๊กเสียบตรงเลย ไปที่ไหนต้องมีปลั๊กถึงจะนอนได้ กับมีใช้แบตเตอรี่ลิเธียมชุดของลุงเนี่ยทำอยู่ประมาณ 55,000 เฉพาะระบบไฟนะ 55,000 ก็ได้ตามนี้ครับ แล้วก็มีตัวปลั๊กไฟมีตัวที่เสียบ USB ส่วนทีวีลุงใช้ระบบ Android แล้วก็ใช้ Wi-Fi พอใช้ Wi-Fi ช่วยปุ๊บก็สามารถดูทีวีได้ทุกที่ฮะคือไม่ต้องมีเสาอากาศไม่ต้องมีอะไร คุณจะดู YouTube ดูหนังดูช่องอะไรได้จากตัว Wi-Fi ตัวนี้ครับ เรียบร้อยนี่เรามาดูอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยห้องน้ำบางคนถามว่าลุงทำประตูนี่ทำไมยังไง เพราะว่าลุงคิดว่าบางทีผู้หญิงถ้าเกิดป้ามาอะไรมามันไม่สะดวกคันอื่นเขาทำคือจะต้องลงจากข้างหน้าแล้วเดินไปข้างหลังแล้วก็ไปอยู่ในซุ้มอยู่ในประตูแต่ลุงไม่ต้องลุงนี่เลยเปิดปึ้งเห็นไหมมีทุกอย่างครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูนี่เลยเห็นไหมห้องน้ำมีไฟฟ้าด้วยนี่อาบน้ำเนี่ยสบายมิดชิดอาบได้สะดวกสบายไม่ประเจิดประแจ้ไม่ต้องนุ่งจงกระเบนกระจอมอบปวดท้องน้ำกันนี่ครับซึ่งเดี๋ยวนี้เขาใช้กันตัวนี้เพราะว่ามันง่ายก็สำหรับครอบครัวแล้วก็ปั๊มเสร็จพอธุระอะไรเสร็จก็แช็กออกฟึบแล้วเวลาจะไปชำระเราก็ถอดเอาเฉพาะส่วนล่างไปเททิ้งเป็นห้องน้ำที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบแล้วสำหรับอยู่ตรงนี้กลางค่ำกลางคืนปวดห้องน้ำปวดอะไรไม่ต้องเดินออกนอกรถเวิร์กไหมชอบไหมลองดูเลยลงทุนไม่ค่อยเยอะหรอกเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนค่ำๆเพราะลุงจะนั่งกินบาร์บีคิวข้างรถนี่แหละแล้วเรามาคุยกันอีกทีว่ารายละเอียดเท่าไหร่ลุงทำมายังไงทำที่ไหนทำอะไรเดี๋ยวจะบอกให้หมดเลยเวลามาเที่ยวนะฮะเรานึกถึงความปลอดภัยมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งที่ว่าอยู่มีรั้วรอบขอบชิดข้อสำคัญคือจะต้องมีผู้ดูแลหรือเจ้าของหรือผู้เฝ้าเนี่ยนอนอยู่กับเราตรงนี้ตลอด 24 ชั่วโมงอย่างอันเนี้ยเขาเรียกแบมบูมแคมป์อยู่เขาใหญ่เจอพอดีครับคุณโอครับเป็นเจ้าของที่นี่นะฮะแคมป์นี้เปิดมานานหรือยังครับเปิดมา 2 ปีอันนี้เข้าปีที่ 2 กฎระเบียบของเราก็จะมีเรื่องการใช้เสียงก็จะมีระยะเวลาในการกำหนดการใช้เสียงเรื่องอาหารเรื่องอะไรแล้วก็มีพร้อมเลยหมูกระทะก็มีอาหารตามสั่งก็มีของเรามีทั้งหมด 14 กระโจมกับ 6 กระท่อมมีเครื่องนอนทั้งหมดเป็นพัดลมเหมือนกันห้องน้ำรวมครับคืนละเท่าไหร่ในราคาปกติตอนไฮซีซั่นเนี่ย 1,100 บาทรวมอาหารเช้าโลซีซั่นจะเหลือสัก900 บาทแล้วอย่างค่ากางเต็นท์นี่เท่าไหร่ครับ150 บาทต่อท่าน150 บาทต่อท่านนะนี่เรามาดูกระโจมมากเพราะกระโจมผมมีความรู้สึกว่ามันมีสีสันมากกว่าเท่าไหร่นะกระโจมไฮซีซั่น 1,100 บาทรวมอาหารเช้า2ท่านเหมือนกันนี่นะครับปกติโลซีซั่นแบบนี้ไปปลายโลซีซั่นและเหลือ900 บาทครับอยู่ที่ไหนฝากได้เลยชื่อเต็มตรงนี้เขาใหญ่แบมบูแคมป์นะฮะอยู่หน้าด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยมาถึงหน้าด่านปุ๊บเลี้ยวซ้ายมาวังน้ำเขียว200 เมตรเจอเลยครับอยู่ริมถนนเลยใช่ติดถนนใหญ่เลยครับโอเคงั้นขอบคุณมากเดี๋ยววันนี้ไม่รบกวนท่านนะครับสวัสดีครับอันนี้เป็นอุปกรณ์อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าเราไปแคมปิ้งที่ไหนเราเปิดประตูไว้อย่างเงี้ยมันจะทั้งมดทั้งแมลงเข้าไปอันนี้ลุงสั่งใน Lazada นะแล้วมันก็เป็นแม่เหล็กด้วยตัวนี้ถึงว่าเวิร์กนะฮะตัวนี้เห็นไหมฮะติดแป๊กแม่เหล็กทั้งนั้นแหละเรียกว่าง่ายเลยฮะกันยุงกันแมลงลุงเชื่อมันเป็นอุปกรณ์จำเป็นนะอันนี้เรียบร้อยแล้วจะเข้าก็เป็นแม่เหล็กเปิดแหวกเข้าไปมันยังก็อัตโนมัตินะฮะดูนะครับยุงไม่เข้าแล้วสวยงามเก๋ไก๋เจ๋วฮะก็ถึงเวลา
ลุงเตรียมมาทุกอย่างเลยนะเครื่องหมูกระทะเนี่ยไม่ว่าเป็นกระทะย่างเนยเป็นกระทะเจงกิสข่านชาบูแต่พอมาถึงที่เนี่ยเขามีอุปกรณ์ให้พร้อมมีเป็นเซตเป็นเมนูลุงเลยเก็บไม่ต้องใช้กินของเขาง่ายๆสบายเลยนี่เรามาลองคุยกันดูเรื่องนี้นะฮะรถคันนี้มันเป็นรถของบริษัทในครอบครัวในเครือเขาเอาไว้รับส่งพนักงานเพิ่งใช้งานมาประมาณ7 ปีแล้วเขาก็จะไปขายทิ้งพอไปขายเสร็จปุ๊บไปตีราคาเหลือ300,000เองลุงงั้นไม่ต้องขายลุงเอามันเลยเอามาปุ๊บลุงก็เปิดเว็บไซต์ดู YouTube ดูคนนู้นดูคนนี้ว่าใครทำดีใครทำแบบไหนสไตล์แบบไหนซึ่งแต่ละที่เขาไม่ใช่เป็นโรงงานเขาทำเองใช้เองแล้วคนก็ไปติดต่อว่าอยากทำมั่งอยากทำมั่งแล้วเขาก็เป็น DIY ขึ้นมาลุงก็ไปได้เจ้าหนึ่งรู้สึกว่าฝีมือเขาดี เพราะว่าเขาเคยทำบ้านน็อกดาวน์เขาชื่อช่างเล็กอยู่อยุธยานครหลวงซึ่งตอนลุงไปทำเนี่ยลุงก็คุยจนเรียบร้อยปุ๊บเขารับงานเหมาไม้ทั้งหมดที่เป็นไม้ในรถเนี่ยคือลุงลื้อออกไปเรียบร้อยทุกอย่างเป็นรถเปล่าๆโล่งๆไปให้เขาคิดลุง 55,000 แต่ 55,000 เนี่ยไม่มีอุปกรณ์อะไรนะต้องซื้อเอาไปให้เขาเองอย่างเช่นลุงอยากได้ไมโครเวฟยกของกาแฟโทรทัศน์แอร์เรายกไปให้เขาเลยไปพร้อมกับรถแล้วเขาจะจัดว่าอันไหนควรจะวางยังไงก็ไปคุยกันหน้างานมันคุยแบบบ้านๆเอาตรงนี้วางว่าไอ้หนุนตั้งว่าคือไม่ได้เขียนแปลนอะไรก็ตกลงโอเคเขาบอกว่าทำ20 วันเสร็จก็ประมาณนั้น20 วันลุงก็ไปแล้วเสร็จแล้วเรื่องไฟลุงก็ศึกษาคนไหนดีคนไหนยังไงอะไรก็ไปได้ของจิ๊บนี่คือชื่อร้านแบตเตอรี่นะเขาทำมานานแล้วลุงไม่รู้แต่เขาถามหลายๆคนแนะนำให้ไปจิ๊บที่พัทยาก็สั่งเป็นเซตซึ่งทีแรกก็ประมาณอยู่ที่ 30,000 บาทก็เป็นสะดวกเลยเราไม่ต้องขับรถไปถึงพัทยาให้เขาใส่ไม่ต้องให้ช่างเล็กนี่แหละเขาก็ดีลกับช่างไฟฟ้าใส่ยังไงอะไรช่างเล็กก็ทำให้เรียบร้อยแต่ลุงขอช่างจิ๊บบอกว่าพิเศษเลยขอเป็นไฟเท่าตัวคือให้เป็น620แอมป์แล้วก็เป็นอินเวสเตอร์ 3,000 เขาจัดมาให้เป็นทั้งชุดเลยทั้งอัตโนมัติเขาเรียกไงเราจะเสียบปลั๊กบ้านเสียบปุ๊บเราไม่ต้องไปบุนอะไรให้วุ่นวายเลยเอาปลั๊กไปเสียบปั้งมันก็สามารถชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่ได้แล้วเรื่องระบบน้ำคันอื่นเนี่ยเขาก็จะไปซื้อไอ้ถัง60 ลิตร80 ลิตรอะไรพวกนี้นะลุงไม่สนใจลุงสั่งทำตีสแตนเลสเป็นแบบถังเท่ารถไปเลย220 ลิตรได้วางไว้ใต้ที่นอนแต่ว่าหนักไหมมันไม่ได้หนักถือว่าทำแล้วทำให้มันสุดพอเริ่มทำทางช่างเล็กเนี่ยเขาก็จะประกอบส่วนประกอบมาทำให้เราเรียบร้อยอย่างรถคันอื่นเอาแอร์ไว้ข้างหลังเวลาเปิดก็ต้องเปิดท้ายลุงบอกไม่ต้องเจาะท้ายเลยทำพัดลมดูดอากาศออกไปเลยเรียกว่าไม่ต้องเปิดประตูท้ายเหมือนรถคันอื่นเขาใช้พัดลมดูดอากาศดูดคอยร้อนจากแอร์ออกไปเลยเพราะฉะนั้นจอดที่ไหนก็เปิดแอร์ได้ไม่ต้องลงไปเปิดท้ายรถแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ไอเดียลงห้องน้ำเนี่ยทำแบบคนอื่นเขาคือมีกระโจมเอามาตั้งข้างรถเราจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ต้องเดินลงจากรถมันไม่สะดวกบางรถคันนี้ลุงเวนจูรี่เนี่ยมันมี2ประตูคือประตูซ้ายขวาลุงว่างั้นเปิดทำประตูนี้เลยประตูเปิดได้เหมือนเราอยู่บ้านเลยเปิดประตูปุ๊บเข้าห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำร้อนนี่ไอ้เครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยต้องศึกษากันนิดนึงบอกไว้ก่อนเลยเครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยมันกินไฟเยอะกำลังผลิตจากแบตเตอรี่มันจะไม่พอใช้หรอกแต่ลุงก็ติดไว้สำหรับถ้าไปพักอย่างแคมป์ที่นี่มีที่เสียบปลั๊กไฟใช้น้ำร้อนได้ใช้เหมือนบ้านปกติแต่ถ้าไม่มีปลั๊กไฟเสียบจะใช้ไม่ได้เพราะกำลังวัตต์มันเยอะตะกี้ตามที่คลิปเลยเห็นไหมลุงเปิดประตูปุ๊บความกว้างของห้องน้ำอะไรเนี่ยมันสะดวกสบายมากลุงก็คิดว่าทำให้สะดวกที่สุดแล้วก็อย่างนี้ออนิ่งเนี่ยมันมีถ้าอย่างใครอยากจะได้หรูอัตโนมัติขายแพงอันนั้นเป็นหมื่นแล้วไม่ต้องไปอุดหนุนของนอกกันของคนไทยเนี่ยอันนี้ติดอยู่ประมาณ 5,800-6,000 ติดไม่ยากส่งมาเลยให้ช่างเล็กติดหมดพูดง่ายๆลงมาที่ช่างเล็กนครหลวงเนี่ยนะครบทุกอย่างเลยไม่ต้องทำอะไรเลยอยากจะได้อะไรบอกแกก็สั่งให้เราส่งบินให้ตามเป๊ะตามนั้นก็มีบวกค่าดำเนินการอะไรนิดหน่อยเท่านั้นเองเบาะนี่คือ 12,000 ลุงอยากได้ลายแต่ลุงเน้นอยากได้ลายนี้แล้วก็ข้างหน้ารถหลังคาลุงก็เปลี่ยนเอาเป็นลายเดียวกันอีก 6,000 อะไรประมาณอย่างนั้นคือเราอยากจะทำอะไรเราบอกเขาอย่างแอร์เนี่ยช่างเล็กไม่ใช่ช่างแอร์จะต้องไปจ้างช่างแอร์มาติดเขาก็คิดค่าติดตั้งอยู่ 3,000 มั้งลุงก็ถือว่าโอเคนะถือว่าเรียบร้อยเลยสำหรับที่นี่ลุงก็เลยได้ใช้ชีวิตอย่างฝันตั้งแต่เด็กคือได้มีรถแคมเปอร์แวนเบ็ดเสร็จรถคันนี้ลงทุนรวมทั้งหมดเลยนะถ้าไม่รวมค่ารถนะค่าทำเฉยๆนะ 250,000 สำหรับรถคันนี้
แต่ที่ช่างเล็กจริงๆ คือ 55,000 เท่านั้น นอกนั้นเป็นอุปกรณ์แอ c เซสซอรี่ทั้งหลายที่ลุงซื้อเองไปให้ช่างเล็กใส่ครับ ลุงบังเอิญมาอยู่ในสายกิน แบบลุงอ้วนกินกะเที่ยว เพราะฉะนั้นลุงมีโปรแกรมความอยากนะ ตอนเนี้ยเรากำลังยังไหวขับรถได้ เพราะลุงเนี่ยเป็นคนชอบขับรถ รู้ไหมตอนหนุ่มๆนะลุงแข่งรถนะ เล่าย้อนนิดเดียว ลุงเคยอยู่ทีมฮุยจูนิ่งมาก่อน แล้วก็แข่งครั้งสุดท้ายคือสนามเอเชียนาพัทยา แล้วลุงก็เลิกสมัยนั้นหนุ่มๆลุงตีนผีขับรถแข่งเหมือนกัน ตอนนี้มีรถตรงนี้อยากจะไปตะเวนกินไปจังหวัดนั้นไปเฟ้นหาร้านอาหารดีๆ แล้วก็จะมาเล่าให้ท่านฟัง ไปนอนไปกินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยความฝันลุงต้องการเป็นอย่างนั้นฮะก็เราคอยดูแล้วกันติดตามลุงพยายามถ้าออกต่างจังหวัดไปเที่ยวไปกินลุงจะใช้รถคันนี้คงไม่ใช้รถคันอื่นและเอาคันนี้คิดว่ามันสะดวกและลงตัวที่สุดนะครับนี่กันลุงเล่ากันมาต้องเยอะแล้วหิวข้าวเพื่อลุงขอตัวกินหมูกระทะก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับเมื่อคืนอากาศเย็นหนาวแอร์ไม่ได้เปิดเลยต้องดับแอร์ปิดแอร์นอนครับเมื่อคืนเปิดแค่ดูดอากาศอย่างเดียวโอ้ยอุณหภูมิเช้านี่นะ17ยัง17 องศาเย็นมากเราก็ดื่มกาแฟเช้าเรียบร้อยสดชื่นหน่อยแล้วเดี๋ยวลุงก็จะกลับกรุงเทพคลิปต่อไปอยากจะให้ลุงขับรถคันนี้ไปเที่ยวที่ไหนคอมเมนต์มาลุงไปได้ลุงจะไปหาแต่ต้องมีของอร่อยให้ลุงกินด้วยนะแล้วลุงจะไปแล้วก็อย่าลืมนะวันนี้ขอบอกหน่อยหนึ่งแบบวัยรุ่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ลุงด้วยนะลุงจะได้อยู่นานๆพาไปเที่ยวเยอะๆแล้วอาทิตย์หน้าคลิปหน้าที่ไหนเมื่อไหร่ตามลุงไปครับ